วัสดีพ่อแม่ปู่ย่าตายายทุกท่านนะคะไม่เอาใหม่เอาสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะวันนี้นะคะแล้วก็จะมารีวิวเจ้าตัวนี้นะคะตัวตามันเสียงค่ะได้เสียงอะไรใช่ไหมข้างนี้นะคะกดค้างไว้ค่ะแล้วก็พูดไปพอพูดจบให้เราปล่อยค่ะแล้วก็มากดอีกข้างหนึ่งค่ะแค่นี้นะคะถ้ากดนะคะเราไม่ได้พูดเลยค่ะก็จะไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยเนาะด้านนี้เป็นที่แปะที่ติดนะคะค่ะแล้วก็อันนี้เป็นซิปค่ะตัวพูดก็อยู่ด้านหลังค่ะไม่อยากเปิดสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องจบกันก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายตอนหน้าตัดด้วยนะตอนหน้าไม่ให้ดู